สวัสดีครับกลับมาพบกับ Cat Fight ทีครับเวลาดีๆ1 ทุ่มตรงนะครับที่จะมาอัปเดตเทคนิคดีๆด้าน IT หรือการรีวิวสินค้าด้าน IT จากพวกเรานะครับวันนี้ผมก๊อฟ IT Man นะครับก็จะมาแนะนำเทคนิคต่อเนื่องจากเมื่อวานครับก็คือการ Recovery หรือ Reset เครื่องนะครับแบบล้างข้อมูลหมดเลยนะครับในกรณีที่ใครต้องการขายคอมพิวเตอร์ต่อหรือส่งเครื่องให้คนอื่นนะครับซึ่งต้องการให้ข้อมูลนั้นหายไปหมดเลยนะครับเหมือนใหม่เหมือนเครื่องใหม่ตอนที่เราซื้อมาทำยังไงไปดูขั้นตอนกันเลยดีกว่าครับก่อนอื่นนะครับจะต้องแนะนำก่อนว่าเครื่องที่สามารถ Recovery แบบนี้ได้นะครับก็คือแน่นอนต้องมี Partition Recovery นะครับใครที่ยังไม่เคยดูคลิปที่แล้วให้ดูคลิปนี้ก่อนก็ได้นะครับให้เอาเมาส์เนี่ยนะครับกดไปที่ Start ครับแล้วก็คลิกขวาครับเลือกที่ Disk Manager นะครับ Disk Manager นะครับคือคุณต้องมี Partition Recovery ก่อนนะคือการทำ Recovery ไม่ว่าจะเป็นการ Recovery แบบเก็บข้อมูลหรือไม่เก็บข้อมูลนะครับถ้าคุณไม่มี Partition Recovery มันจะ Recovery ไม่ได้อันนี้สำคัญนะมีน้องๆสอบถามมาเยอะมากว่าพี่ครับผมกด Recovery แล้วมันกดไม่ได้เพราะว่ามันขึ้นให้ Insert Media นะครับก็คือต้องบอกว่าร้านคอมพิวเตอร์บางร้านเนี่ยเวลาเขาลงแบบเขาเรียกว่าโคลนนะครับหรือโกดที่เราเรียกกันนะก็คือเขาจะทำ Image แล้วลงไปเลยนะครับก็คือเขาจะลบ Partition Recovery ไปก็มาทำให้เราไม่สามารถ Recovery ได้นะครับอันนี้ก็ต้องดูก่อนว่าเครื่องเราเนี่ยมันมีหรือเปล่าแต่ถ้าเกิดเป็น Windows ที่ถูกต้องตามลิขสิทธิ์มาจากโรงงานนะครับเราก็จะมี Partition Recovery อยู่แล้วโดยส่วนใหญ่นะยกเว้นคุณไปลบมันนะก็คือดูตรงนี้ Partition Recovery เมื่อเรามี Partition Recovery เราก็มั่นใจได้ว่าเราจะ Recovery เครื่องได้แล้วนะครับต่อมานะครับอีกอันนึงก็คือในเครื่องนี้ผมมีการแบ่งไดร์ไว้จากคลิปก่อนหน้านี้ผมจะแบ่งไดร์ไว้2 อันเพื่อจะให้เห็นดูว่าทำการ Recovery แบบเก็บข้อมูลก็จะเก็บทั้ง2ไดร์นะครับเดี๋ยวเราจะ Recovery แบบล้างข้อมูลหมดนะครับแต่ล้างข้อมูลหมดเนี่ยมันมีเงื่อนไขก็คือเราสามารถล้างเฉพาะไดร์ C เลยนะครับก็คือไดร์ D เนี่ยมันยังเก็บไว้ได้นะครับในกรณีที่คุณจะขายเครื่องต่อคนอื่นก็ควรจะลบไดร์นี้แล้วก็รวบเข้าไปนะหรืออาจจะแบ่งไดร์ D ไว้เหมือนเดิมก็ได้แล้วก็ล้างทิ้งนะครับถ้าเกิดต้องการป้องกันข้อมูลของเราเนี่ยถูกคนอื่นเอาไปใช้ได้ในอนาคตนะอันนี้ผมอธิบายก่อนนะแต่ตอนนี้จะให้โชว์ว่าในตรงนี้มันมีข้อมูลอยู่นะแต่ว่าพอเราล้างเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยมันจะเหมือนใหม่เลยนะครับมาเริ่มขั้นตอนกันเลยครับขั้นตอนแรกก็คือเข้าไปที่ Start ครับเอาเมาส์คลิกนะครับแล้วจากนั้นก็คือกดไปที่ Setting ครับนะครับจากนั้นนะครับ Update and Security นะครับ Update and Security นะครับหัวข้อต่อมาคือ Recovery ครับนะครับก็คือเราจะ Recovery แบบล้างใหม่หมดเลยนะครับก็คือ Get นะครับ Remove everything เลยเราจะ Remove หมดทุกอย่างเลยนะครับเห็นไหมฮะนะครับเราก็เลือกไปที่ Remove นี้นะครับการ Remove เสร็จแล้วปุ๊บเหมือนเดิมครับเขาจะถามว่าโหลดเนี่ย Windows เนี่ยจะ Remove แบบนี้ล้างใหม่หมดเลยเนี่ยจะใช้ Install Windows ผ่านอะไรแนะนำครับ Local ครับ Cloud เนี่ยมันดีแน่นอน Cloud นี่ก็คือมันจะเป็น Windows ใหม่ล่าสุดในการอัปเดตนะแต่ปัญหาคือถ้าเกิดอินเทอร์เน็ตไม่เวิร์กเกิดระหว่างโหลดเนี่ยเกิดอินเทอร์เน็ตหลุดมีปัญหาจบเลยนะครับแนะนำว่าเป็น Local นะครับ Install นะครับก็คือกดตรงนี้เลยนะครับจากนั้นนะครับก็จะให้มาดูนี้การเชนนะครับว่าเขาจะถามว่าเฮ้ยคุณจะเคลียร์อะไรบ้างนะครับเนี่ยคุณต้องการควิกเลยไหมนะครับ just remove เลยนะครับก็คือต้องการเคลียร์ทั้งหมด Data ไฟล์ต่างๆ device นะครับอันนี้เราคอนเฟิร์มไปเลยนะครับก็คือแต่ว่าแล้วแต่คุณจะเลือกนะครับแต่ผมคอนเฟิร์มแบบนี้ไปก่อนนะครับแล้วก็ next ครับจากนั้นนะครับมันก็จะบอกว่าคุณจะ remove profile ของคุณทั้งหมดนะครับ remove การ change ทั้งหมดเลยนะครับก็คือการ setting ทั้งหมดบางครั้งเนี่ยเวลาเราไปเซตนู่นนี่นั่นจนคอมพิวเตอร์มันรวนแอปพลิเคชันด้วยนะครับแล้วก็ reinstall Windows ใน device ตัวนี้นะครับแล้วคุณก็ reset ครับจากนั้นรอครับตอนนี้กำลังใกล้จะสำเร็จแล้วนะครับนี่เราไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับทั้งหมดนี้ก็คือเมื่อกี้ตั้งแต่รีสตาร์ทปุ๊บเนี่ยก็คือเครื่องจะทำงานเองโดยอัตโนมัตินะครับนี่ก็จะเข้ามาแล้วต้องบอกก่อนว่าถ้าเกิดเปรียบเทียบกันแล้วระหว่างการล้างเครื่องแบบว่ามีการแบ็กอัพข้อมูลไว้คือสำรองข้อมูลไว้นะครับไม่ลบข้อมูลเนี่ยจะช้ากว่าการลบข้อมูลแบบล้างใหม่หมดเลยนะเปรียบเทียบกันแล้วนะอันนี้ก็ต้องถามว่าคุณต้องการเป็นภาษาอะไรนะครับคุณเลือกได้เนี่ยดำเนินคือถ้าเป็น Video Home เนี่ยนะครับมันมีให้เลือกไม่เยอะนะต้องบอกก่อนว่า Video Home เนี่ยจะมีให้เลือกแค่ตามในส่วนของ Local นะครับโดยส่วนใหญ่นะครับก็จะมีไทยกับอังกฤษนะครับ
แต่ถ้าเป็น Windows Pro เนี่ยเราสามารถโหลดฟอนต์ภาษามาเปลี่ยนเมนูได้นะคือถ้าเป็น Windows Pro เนี่ยผมเคยทำคลิปไปแล้วว่าถ้าสมมติว่ามีเพื่อนเป็นชาวจีนอย่างเงี้ยผมเคยมีนะก็คือต้องการเปลี่ยน Windows ที่ใช้งานเป็นเดสก์ท็อปเป็นภาษาจีนอย่างเงี้ยก็ต้องทำให้แล้วก็ใช้ Windows Pro จะได้เร็วกว่านะครับทำได้เลยนะครับถ้าเป็น Windows Home เนี่ยโดยส่วนใหญ่มันจะมีข้อจำกัดอยู่ที่ language ที่ซื้อมานะครับอังกฤษกับไทยมาต่อก็คืออันนี้จะเป็นเรื่องของคีย์บอร์ดนะครับก็ผมแนะนำเป็นภาษาอังกฤษก่อนนะครับจะเพิ่มเลยไหมนะครับก็สามารถเพิ่มได้เลยนะครับก็เป็นไทยนะครับเขียนบันนี้นะครับอันนี้ก็เหมือนการเซตเริ่มต้นใช้งานคอมพิวเตอร์ของเรานะครับในส่วนนี้นะครับก็จะมีหลายคนถามมาเหมือนกันเรื่องเน็ตเวิร์กนะครับก็คือถ้าเกิดส่วนใหญ่นะครับคอมพิวเตอร์เราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นโน้ตบุ๊ก PC นะครับถ้าลงแล้ว Driver Network จะมาเลยเพราะว่า Windows 10 เวอร์ชันใหม่ๆเนี่ยจะติดตั้ง Driver ที่เป็นชิปโดยส่วนมากจะเป็นชิปที่มี Driver ครอบคลุมกันอยู่แล้วนะอันนี้ก็สามารถต่ออินเทอร์เน็ตได้เลยนะครับหรือกรณีที่เราไม่ต้องการยังไม่อยากต่อ Wi-Fi หรืออินเทอร์เน็ตนะครับเราก็กดตัวนี้ได้นะครับแล้วเราก็ถามว่าต้องการเซตอัพไหมเราบอกว่ายังไม่ต้องการเซตอัพเรื่องของคลาวด์นะครับบางคนก็คืออย่างผมเองครับต้องมองว่าไม่อยากจะใช้นะตอนนี้นะครับเราก็กด accept ไปคือวันใดที่ใช้งานอยู่เนี่ยมันน้อยไงก็เลยไม่ค่อยได้ใช้นะครับแล้วก็ใส่ชื่อนะครับก็ใส่ชื่อที่เราต้องการนะครับอันเนี้ยอันนึงที่เราต้องรู้ไว้ก็คือบางคนเนี่ยใส่พาสเวิร์ดนะครับก็คือเราตั้งค่าพาสเวิร์ดไว้นะครับเราสามารถตั้งได้หรือไม่ตั้งก็ได้ในช่วงตอนแรกเนี่ยแหละครับจากนั้นก็ยอมรับนะครับอันนี้ก็คือของมันถ้าเกิดเป็น Windows License นะครับโดยส่วนมากก็จะมีเป็นผู้ให้บริการอย่างเช่น HP อย่างเงี้ยที่เป็นเครื่องเนี่ยก็จะเป็นการ Register Product นะครับเราต้องการไหมนี่ก็คือ Register Product นะครับอันนี้ผมขออนุญาตข้ามไปก่อนย้ำนิดนึงครับในส่วนของการ Recovery นะครับต้องบอกก่อนว่าถ้าคุณใช้โน้ตบุ๊กคุณต้องเสียบอะแดปเตอร์นะอย่าไว้ใจแบตนะถ้าเกิดแบตหมดขณะ Recovery นะครับหรือ Reset เครื่องเนี่ยอาจจะทำให้ Windows พังนะครับก็คือแนะนำว่าให้เสียบอะแดปเตอร์ไว้นะครับแล้วก็ PC ก็ระวังด้วยเหมือนกันกรณีที่ถ้าเกิดสมมุติว่าตกไฟดับในช่วง Recovery เนี่ยก็มีผลเหมือนกันนะครับก็ระหว่างที่เรา Recovery เราก็ต้องมั่นใจว่าช่วงนี้ไฟมันเสถียรนะครับหรือเราถ้าจริงๆโดยส่วนใหญ่นะครับคอมพิวเตอร์ถ้าเกิดสมมุติว่ามี UPS ได้จะดีมากนะครับสำหรับ Desktop PC นะเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ย Power Supply เนี่ยเป็นตัวที่ละเอียดอ่อนพอๆกับฮาร์ดไดรฟ์เลยนะฮาร์ดดิสก์เนี่ยนะครับเพราะว่าถ้าเกิดกรณีที่ไฟตกไฟดับบ่อยเนี่ยฮาร์ดไดรฟ์แล้วก็ตัวในส่วนของ Power Supply เนี่ยอาจจะเสียบ่อยนะครับเนี่ยครับเข้ามาหน้าเหมือนตอนซื้อเครื่องเลยนะครับอันนี้ก็คือจะหน้าแบบนี้เลยนะครับเนี่ยฮะเข้ามาแบ็คกราวด์นะครับทุกอย่างมาเหมือนตอนที่เราซื้อเครื่องเลยนะครับแต่สิ่งหนึ่งนะครับที่เราต้องมาดูอีกนิดนึงก็คือเครื่องนี้นะครับผมแบ่ง partition ไว้2ไดรฟ์เห็นไหมฮะไดรฟ์ C ทั้งหมดเนี่ยข้อมูลจะหายหมดนี่คือการล้างแบบลบหมดเลยแต่ไดรฟ์ดีไม่หายเห็นไหมฮะกรณีที่คุณ recovery แล้วนำไปใช้งานต่อนะครับก็คือใช้งานเองนะครับต้องการเก็บข้อมูลไว้ไปแบ็กอัพไว้ได้ดีได้นะครับแต่กรณีที่คุณจะขายต่อก็คุณก็แนะนำว่า format ทิ้งได้เลยนะครับอันนี้ก็ทำได้เหมือนกันเอาละฮะนี่ก็คือการ recovery แบบล้างข้อมูลทั้งหมดนะครับในจริงๆต้องบอกล้างข้อมูลทั้งหมดในไดรฟ์ C นะครับให้เหมือนใหม่เหมือนตอนที่เราเริ่มได้รับเครื่องมาครั้งแรกเลยนะครับครับและนี่ก็คือเทคนิคในการ recovery นะครับหรือการรีเซ็ตเครื่องนะครับแบบล้างใหม่หมดจดนะครับในกรณีที่เราต้องการขายคอมพิวเตอร์เครื่องนี้ต่อหรือเราให้คนอื่นในครอบครัวนะครับและต้องการให้ข้อมูลของเรานั้นไม่มีแล้วนะครับล้างให้ใหม่หมดเลยเหมือนเครื่องใหม่เลยเวลาคนรับก็จะได้สบายใจด้วยนะครับทั้งคนให้คนรับด้วยและอย่างก็คือการล้างข้อมูลกรณีที่เกิดเครื่องติดไวรัสหรือ Windows มันมีปัญหาเยอะมากนะครับการรีเซ็ตแบบใหม่เหมือนครั้งแรกที่ได้รับเนี่ยมันชัวร์สุดนะครับเอาละฮะเชื่อว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับคนที่ใช้งานคอมพิวเตอร์ Windows 10 อยู่นะครับถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์กับคลิปนี้ด้วยนะครับแล้วต้องขอบคุณทุกกำลังใจในการกดติดตามนะครับคอมเมนต์ด้วยนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับถ้าอยากสนับสนุนเรานะครับก็ช่วย
กด Subscribe กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับแล้วพบกันใหม่กับ Cat Fight IT เวลา1 ทุ่มตรงนะครับคลิปดีๆต้องมีเราครับ